อันดับเรนเจอร์โคตรแสงโคตรมืดที่ทุกคนต้องตามหามีติด ID ไว้เพราะเป็นตัวเดอะแบกช่วงต้นปี 2026 นี้สวัสดีครับมาพบผมเมคอนชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า 8 ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของช่วงปีใหม่ 2026 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะถือได้ว่าเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่ตู้โคตรแสงโคตรมืดกันนั่นเองนะครับหลายคนน่าจะมีความสงสัยกันอยู่ในใจนะครับว่าพี่ผมรอมาตั้ง1 สัปดาห์กว่าๆแล้วเนี่ยเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2กำลังจะจบลงแล้วซะด้วยซ้ำไปนะครับยังไม่เห็นเห็นแววตู้โคตรแสงโคตรมืดที่มาทุกๆปีเลยปีนี้จะมาเมื่อไหร่นั่นเองครับสำหรับคำถามยอดฮิตของเรานั่นเองเนาะสำหรับตู้กาชานี้นะครับอยู่ดีเนี่ยมันจะเด้งปรากฏเข้ามาภายในเกมเลยนั่นเองเนาะแทรกตัวของตู้กาชาปกติเลยนั่นเองครับโดยจะมาเป็นตู้โคตรแสงกันก่อนนะครับอย่างเร็วที่สุดนะครับจะมาปรากฏในวันศุกร์ที่ 9 นี้ครับตอน 10 โมงเช้านั่นเองเนาะและตู้แสงนี้จะจบลงในวันศุกร์ที่ 16 ตอน 10 โมงเช้าครับและจะตามมาติดด้วยตู้โคตรมืดนะครับผมวันที่ 16 10 โมงเช้าเหมือนกันและจบลงในวันที่ 23 วันศุกร์ถัดไปอีก1ศุกร์ตอน 10 โมงเช้าเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับและจะมีตู้พิเศษที่อาจจะรวมทั้งแสงรวมทั้งมืดนะครับผมมาขายอยู่ 1 วันทั่วเนาะแต่ว่าไม่ได้มีเพิ่มโอกาสใดๆเป็นพิเศษนะครับแต่เอาแสงกับมืดมารวมกันอยู่ในตู้เดียวเท่านั้นเนาะทำให้มันแย่งเรทกันครับเรทก็จะหารครึ่งลงไปอีกนะครับเหลือแค่ 0.18 จากที่ปกติโคตรแสง 0.3 กว่าและโคตรมืดอีก 0.3 กว่านั่นเองนะครับซึ่งตู้รวมนี้ครับจะมาปรากฏวันสุดท้ายของตู้โคตรมืดยังคงอยู่นั่นเองนะครับวันที่ 22 ตอน 10 โมงเช้าจนกระทั่งถึงวันที่ 23 ตอน 10 โมงเช้านั่นเองเนาะเป็นเวลา1 วันนั่นเองครับใครอยากเปิดตัวไหนเลือกได้ตามใจชอบกันเลยนั่นเองนะครับผมส่วนในวันนี้ครับเราจะมาแนะนำเรนเจอร์ที่ควรจะต้องมีติด ID เอาไว้จากตู้โคตรแสงโคตรมืดที่กำลังจะหาได้ในเร็วๆนี้นั่นเองเนาะเพราะว่ามันจะเป็นเรนเจอร์เดอะแบกในช่วงต้นปี 2026 นี้นั่นเองครับจะมีตัวอะไรกันบ้าง5 ลำดับด้วยกันเนาะเริ่มจากอันดับที่ 5 ก่อนเลยครับโคนี่สล็อตเนาะผมเรียงจากต่ำสุดไปอันดับสูงสุดเนาะตามความจำเป็นน้อยไปความจำเป็นมากนั่นเองนะครับสล็อตนี่ถูกเรียงลำดับให้ลดถอยลงมาถึงอันดับที่ 5 นี้เลยนั่นเองนะครับจุดเด่นหลักของเจ้าโคนี่สล็อตก็คือเป็นเรนเจอร์ไหวพริบธาตุมืดนะครับยืนไกลแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตัวมันเก่าระดับ 3-4 ปีแล้วแต่ดันใช้งานดีโคตรครับสำหรับสกิลที่ 2 ครับในการสตันศัตรูถึง 12 วินาทีเนาะเวลาสตันโบกพัด1 ทีแอนิเมชันไวครับถือว่าเข้ากับเมตาในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับสำหรับเมตาสกิลไวนั่นเองนะครับและการสตันของมันเนี่ยก็เวอร์วังอลังการไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีโดนเดิร์ฟมาตลอด 3-4 ปีนี้นั่นเองนะครับผมนั่นคือการที่มันเนี่ยสามารถสตันตั้งแต่ตัวแรกสุดไล่ไปจนถึงหน้าบ้านเขาเลยครับแทบจะโดนทุกตัวในการโบกพัดเพียงครั้งเดียวนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรนเจอร์ที่น่ารำคาญมากๆโดยเฉพาะกับมือใหม่ๆถ้าได้มันมานะโอ้โหเดอะแบกชั้นเยี่ยมชั้นยอดเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากใครขึ้นไปอยู่ในลีกระดับสูงๆนะครับยกตัวอย่างเป็นเจ้าตีหล่อตีหนุ่มบนเลกท็อปตำนานละกันนะครับผมจากที่ปกติควรจะต้องมีโคนี่สล็อต1ในจตุรเทพชุดเก่าเนี่ยอยู่ติดในทีมทุกทีมนะผมณตอนนี้ครับได้ถูกปลดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเลยตัวมันเป็นคอมโบตัดแร่ครับที่ไม่เข้าคู่กับเมตาปัจจุบันที่เริ่มหันเหไปทางหยุดเวลา5 วิเนาะมันไม่ได้ส่งเสริมให้หยุดเวลา5 วิติดได้ดีขึ้นหรือว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะมันจึงถูกถอดออกไปไม่ใช่เพราะว่ามันโดนเนิร์ฟแต่อย่างใดแต่เพราะว่าเราสามารถเลือกใช้เรนเจอร์ตัวอื่นมาทดแทนได้ครับยกตัวอย่างเช่นEngine ครับผมเราสามารถปล่อยตัวมาและทำการสตันได้แบบการันตีโดยไม่ต้องสนว่าเฮ้ยเรนเจอร์เราเนี่ยจะได้ออกสกิลหรือเปล่าจะโดนป่วนจากฝั่งศัตรูก่อนหรือเปล่านะครับผมนี่แหละเป็นจุดเด่นของเจ้า Engine มันนั่นเองครับทำให้มันมาเบียดบังที่ของโคนี่สล็อตลงไปได้นั่นเองนะครับผมเพียงแค่คุณกดปล่อยตัวแม้มันจะไม่ได้ออกสกิลมันก็มีโอกาสในการสตันสายไหวพริบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะหลายคนจะถามว่าพี่แล้วสายว่องไวเราทำยังไงเราก็มีตัวอื่นเหมือนกัน
กันนะครับผมยกตัวอย่างเป็นเจ้ารอนแสงก็ได้ครับที่มีความสามารถในการกระเด็นถอยหลังสายว่องไวแบบ plus โอกาสการติดสูงถึง 90% นะครับผมก็กระเด็นกันรัวๆจนไม่ต้องออกสกิลเลยก็ได้เราไม่มีความจำเป็นต้องหวังพึ่งโคนี่สล็อตอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าอาเนียที่ออกมาใหม่ครับมันก็ทำการปั่นป่วนแต่ลำนำได้แค่ทีละ4ตัวเท่านั้นเนาะหากคนมีการปลดพรสวรรค์ให้มัน1คันซึ่งเวลาเราเล่น PVP เนี่ยเราไม่ได้ปล่อยแค่อาเนียตัวเดียวไงครับเหมือนกับกิลวอร์แต่เราปล่อย1ทีเนี่ยลำนำได้4ตัวถูกต้องไหมครับหากเราปล่อย2ตัวเท่าไหร่คูณ2ไปสิเป็น8ใช่ไหมหากเราปล่อย10ตัวหลักก็40ตัวผมที่ถูกลำนำไปก็เรียกได้ว่าแทบไม่ต่างกับการสตาร์ทจากโคนี่สล็อตเลยแถมตัวที่หันกลับมาเป็นพวกเราเนี่ยมันยังยืนค้ำในตำแหน่งต่างๆให้อีกด้วยนั่นเองครับทำให้ทีมเรากองหลังไม่สามารถรับดาเมจได้นั่นเองโนหลักก็จะเป็นตัวพวกนั้นเนี่ยที่รับดาเมจแล้วก็ตายกันไปนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการปั่นป่วนรูปแบบใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งมันจะมาทดแทนตำแหน่งของโคนี่สล็อตในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับแต่ในลีกที่ยังไม่สูงในระดับตำนานหรือมาสหนึ่งนะครับในมาสเตอร์2ลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาส3หรือลีกเพชรหรือลีกทองนะหากคุณได้เจ้าโคนี่สล็อตนี้มานะผมมันจะเป็นเดอะแบกให้แก่ทีมของคุณได้ครับเรียกได้ว่าน่ารำคาญกันสุดๆครับผมโบกพัดทีหนึ่งเรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามนี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรกันเลยครับผมรอความตายกันอย่างเดียวเนาะยกเว้นเสร็จว่าทีมคุณเนี่ยเดเมจไม่เพียงพอครับอาจจะต้องหวังพึ่งโคนี่สล็อตสตันไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ค่อยๆต่อทำเดเมจกันไปแล้วค่อยสุดท้ายปิดเดเมจลงได้นั่นเองครับแล้วก็คว้าชัยชนะกันไปใน PVP นั่นเองนะครับผมจึงยังจัดให้มันอยู่ในเรนเจอร์ที่ควรจะต้องมีติด ID เอาไว้นั่นเองครับผมวนกลับมาใช้ได้อยู่เรื่อยๆนั่นเองครับในลีกที่ยังไม่ได้สูงมากเพราะว่าเรนเจอร์ตัวอื่นอาจจะยังไม่มีครบหรือว่าคุณไม่สามารถปั้นสุดแบบพวกเขาได้เนาะในการที่จะเอามาปั่นป่วนแทนโคนี่สล็อต1ตัวนั่นเองครับดังนั้นแล้วโคนี่สล็อตก็ยังเป็นตัวที่ครอบจักรวาลอยู่ครับในการทำหน้าที่ปั่นป่วนแต่หากคำนึงถึงทุกๆลีกเฉลี่ยรวมกันแล้วนะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้สำคัญสำหรับทุกๆทีมแล้วนั่นเองนะครับผมเลยให้มันได้แค่ลำดับที่5นี้เท่านั้นนั่นเองเนาะแต่ถ้าหากถามว่ายังปั้น9ดาวแม็กเนี่ยคุ้มค่ากบ9ดาวหรือเปล่านะครับจากใจของผมหน้าตอนนี้นะก็ยังไม่ได้แย่แต่อย่างใดครับผมน่าลงทุนลงแรงกับมันอยู่พอสมควรนะครับผมหากใครที่ไม่มีเรนเจอร์จะปั้นจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เอามาใช้แบกทีมได้อยู่นั่นเองนะครับผมปั้นได้แบบไม่มีการเสียดายนั่นเองนะครับต่อมาครับลำดับที่4ยังคงเป็นเรนเจอร์ตัวป่วนอีกเช่นเคยและเราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้กันด้วยครับสำหรับเจ้ารอนแสงยกลอยนั่นเองเนาะเป็นเรนเจอร์ตัวที่2ตัวเกมที่มีสกิลฟองสบู่และเป็นเรนเจอร์แสงมืดนั่นเองเนาะไม่นับเรือดำน้ำเอ็ดเวิร์ดนั่นเองนะครับจุดเด่นหลักของเจ้าเรนเจอร์ไหวพริบแสงตัวนี้นั่นก็คือสกิลความสามารถในการปั่นป่วนสายว่องไวกระเด็น plus นั่นเองนะครับโอกาสการติดใน PVP สูงถึง 90% นั่นเองเพียงแค่คุณกดปล่อยตัวมันสามารถสั่งให้เรนเจอร์สายว่องไวทุกตัวในฝั่งตรงข้ามกระเด็นได้1ครั้งและใครที่ออกสกิลอยู่ก็จะถูกแคนเซิลทิ้งไปต้องรอบัฟรีเซ็ตสกิลจากภายในทีมตัวอื่นหรือต้องรอเวลาคูลดาวน์มันรีเซ็ตกลับมาใหม่อีก1ครั้งนั่นเองครับเรียกได้ว่าป่วนได้ดีจัดเลยนะครับผมแม้กระทั่งการตีปกติฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยังถูกแคนเซิลเลยครับผมคือที่ว่าเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมากๆกับในปัจจุบันที่นิยมใช้เจ้ามูลกับป่าที่เป็นแสงไวเป็นตัวดาเมจหลักของทีมไม่ว่าจะใช้ทางสกิลหรือทางคริก็ตามแต่แถมมันยังมีร่างโคลน plus อีกนะครับผมที่โอกาสการติดสูงมากๆครับปล่อย1ตัวได้ถึง2กันเลยทีเดียวเนาะสามารถทำให้ปริมาณเรนเจอร์ฝั่งศัตรูที่มีรอนเนี่ยนะโอ้โหออกมาเป็นขโยงครับผมกดดันความรู้สึกฝ่ายตรงข้ามที่มาตีได้เป็นอย่างดีว่าหูศัตรูออกมาเยอะมากเลยและเก็บไม่ลงด้วยนะครับผมทำได้แค่ปล่อยโซมาปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังฝั่งตรงข้ามเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าหลบเก่งอยู่พอสมควรครับแต่ว่าความเปราะบางมันถ้าหากโดนสกิลไปก็จอดอยู่เหมือนกันนั่นเองเพราะว่าปัจจุบันนี้อย่างที่รู้ๆกันครับว่าดาเมจท้ายมืดเป็นดาเมจหลักครองเมืองนั่นเองเนาะดาเมจแสงนี่หายเงียบกริบไปเข้ากีบเมฆกันเลยทีเดียวนั่นเองครับส่วนสกิลฟองสบู่ในสกิลที่2นี้ครับเรียกได้ว่าธรรมดาทั่วไปนะผมแม้ตัวเกมจะบัฟมาแล้วให้โอกาสติดดีมากขึ้นแต่พอใช้งานจริงๆถ้าหากคุณอยู่ลีกสูงนะแทบจะไม่ได้เห็นการยกลอยเลยครับน้อยมากๆครับนานๆทียก1ครั้งแต่ยกได้เยอะนั่นเองเนี่ยครับผมส่งผลให้สกิลนี้เนี่ยเป็นผลพลอยได้ในการใช้งานเจ้ารอนแสงซะมากกว่าครับเพราะว่าประเด็นหลักคือเราใช้ความสามารถเป็นหลักนั่นเองแถมตัวมันยังมีการหยุดเวลา5วิในการเคาน์เตอร์เมตาปัจจุบันอีกด้วยโดยเราลีรับท็อปตำนานเนี่ยได้เลือกเจ้ารอนแสงมาติดในทีมเนี่ย
เป็นหลักร้อยทีมเลยนะครับผมเรียกได้ว่าอยู่ในท็อป10ของคนที่เลือกใช้มากที่สุดณเมตาปัจจุบันนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ตัวเจ้ารอนเองเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขในการใช้งานอยู่บ้างนะครับนั่นก็คือหลักๆเลยต้องปั้น9ดาวแม็กซ์นะครับผมแล้วก็ต้องมีเกียร์ปล่อยตัวไวๆครับและอีกอย่างนึงคือต้องมีเกียร์ช่องแม่นยำธาตุแสงนั่นเองนะครับผมหากไม่มีครบ3เงื่อนไขนี้ผมบอกได้เลยว่าการใช้งานของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูดีเท่าที่ควรมากมายนักแต่ถ้าหากคุณอยู่ลีกที่ยังไม่สูงมากเนี่ยเช่นลีกมาสเตอร์3ลีกเพชรลงไปนะครับคุณยังสามารถที่จะใช้ในร่างไฮเปอร์แม็กชั่วคราวไปก่อนได้นะเพราะว่าถ้าหากคุณอัพขึ้นร่าง9ดาว160เมื่อไหร่เนี่ยแร่นะครับผมและคูลดาวน์เรนเจอร์มันจะเพิ่มสูงมากขึ้นครับเรื่องแร่เนี่ยอาจจะไม่เป็นไรครับสามารถใช้งานเกียร์ที่คุณมีใน ID เนี่ยมาแก้ไขเรื่องแร่ธาตุได้แต่เรื่องคูลดาวน์เรนเจอร์เนี่ยจากที่ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กมันขึ้นเป็น8วิเนี่ยแม้คุณจะใส่เกียร์เต็มเท่าไหร่นะครับลดลงมาครึ่งนึงเนี่ยจากที่ปกติ 6.5 ลดลงมาครึ่งนึงเนี่ยอาจจะสัก3ต้นๆใช่ไหมครับผมแต่เนี่ย8วิมันลดลงมาเหลือ4วินั่นเองครับเท่ากับว่าคุณจะมีคูลดาวน์เพิ่มขึ้นอีกเกือบ1วินาทีกันเลยทีเดียวครับในระยะยาวเนี่ยมีความแตกต่างในการปล่อยตัวอยู่นั่นเองครับที่จะปั่นป่วนศัตรูเนาะเพราะว่าการกระเด็นถอยหลัง plus 1 ครั้งเนี่ยนะครับโอกาสการติดมันจะติดทุกๆ3วินาทีเองเนาะแม้มันจะมีร่างคนก็ตามมันก็ติดได้แค่1ครั้งเท่านั้นนั่นเองก็ต้องรอคูลดาวน์3วิครับมันถึงจะกลับมาติดได้อีก1ครั้งเป็นรอบถัดไปนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเงื่อนไขทั้งหมดที่ผมกล่าวไปนี้เป็นการส่งเสริมให้การปล่อยตัวไวนั้นสูงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองเนาะ1เลยเพื่อให้กระเด็นถอยหลังพัดเนี่ยติดได้เร็วมากที่สุดครับและข้อที่2คือยังมีโอกาสผลพลอยได้ที่จะติดฟองสบู่ยกลอยทำหน้าที่การสตาร์ทแทนโคนิสล็อตด้วยตัวมันเองอีกด้วยนั่นเองครับถือได้ว่าเป็นประโยชน์2ต่อด้วยการเพียงแค่ลดคูลดาวน์เพียงอย่างเดียวนั่นเองครับดังนั้นถ้าหากถามผมว่าเจ้ารอนแสงเนี่ยคุ้มค่าการยัดกบ9ดาว4ตัวลงไปเพื่อปั้น9ดาวแม็กซ์หรือเปล่านะครับตอบนะตรงนี้เลยว่าณขณะนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับจากที่ผมไปลองตีมาหลายๆทีมนะครับผมโดยเฉพาะบนลีกตำนานหรือมาสหนึ่งในลีกสูงๆนะครับบอกได้ว่าทีมไหนที่มีรอนแสงและตัวอื่นภายในทีมครบเครื่องเลยนะตีไม่เข้านะครับผมน่ารำคาญสุดๆเลยนะครับโดนกระเด็นลุยๆนั่นกับปะจะเคลี้ยงแตงกวาก็ไม่ได้เคลี้ยงสักทีกระเด็นอยู่นั่นนะครับจะออกสกิลเต่าก็โดนขัดอยู่นั่นนะโอ้โหคือไม่ต้องเล่นนะครับสำหรับตัวเดมเมจก็เลยน่าหงุดหงิดเป็นอย่างมากครับเพียงแค่คุณมีรอนแสงและปล่อยตัวมากระเด็นศัตรูโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกสกิลเลยก็ตามแต่เองครับซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับเจ้ารอนแสงนี้เนาะปัจจุบันถ้าหากไม่ใช้เป็นยังไงก็ยังเล่นได้ถูกต้องไหมครับผมก็อาจจะยังไม่ต้องรีบปั้นเป็นอันดับแรกๆก็ได้รอคุณไม่มีตัวจะป้ายจริงแล้วมีรอนอยู่ในคลังเนี่ยและถังมันยังเป็นเมตาอยู่ค่อยปั้นและนำกลับมาใส่ในทีมก็ยังไม่สายแต่อย่างใดนั่นเองลำดับต่อมาผมก็ยังคงเป็นเรนเจอร์ตัวป่วนเหมือนรอนและสล็อตนะครับในลำดับที่3นี้ก็จะเป็นเจ้าโสมครับผมที่มีทุกอย่างสำหรับการป่วนศัตรูนั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นสกิลที่1ครับในการเข้าประชิดศัตรูแล้วก็สตันใส่ศัตรูทึ่งหลังๆมานี้เรียกได้ว่าค่อนข้างแม่นขึ้นพอสมควรครับอาจจะไม่ได้เวอร์เท่ากับโคนี่สล็อตแต่ก็ช่วยทีมได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับและมาพร้อมกับสกิลบัฟที่2ที่สามารถส่งเพื่อนร่วมทีมกระโดดไปกลุ่มหน้าได้ครับสามารถลดระยะคริของเจ้ากับป่าเนี่ยลงได้พอสมควรเลยครับทำให้กองหน้าเราหรือกองหลังเราเนี่ยยืนอยู่รอดปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะและแค่นี้ยังไม่พอนะตัวมันยังมีสกิลในการป่วนสายไวพริบแบบกระเด็นถอยหลัง plus อีกด้วยครับโอกาสการติด 90% ใน PVP เหมือนกับเจ้ารอนแสงเมื่อกี้นี้เลยแต่อันนั้นเป็นว่องไวอันนี้เป็นไหวพริบครับผมพอจับคู่กัน2ตัวเป็นไงไม่ต้องเล่นครับตัวแดมเมจทั้งไหวพริบทั้งว่องไวไปอยู่ด้วยกันเลยครับผมกระเด็นกันรัวๆรอคูลดาวน์ก่อนอย่างเดียวทั้งวี่ทั้งวันนะครับไม่ต้องตีและสุดท้ายก็โดนฝั่งที่เขามีครบทั้ง2ตัวนี้แล้วก็มีตัวแดมเมจเนี่ยนะเป่ากระจุยหายอยู่ดีนั่นเองนะครับแถมความสามารถ9ดาวของมันเนี่ยยังมีให้เลือกเป็นร่างโคลน plus อีกด้วยนะครับผมเหมือนกับเจ้ารอนแสงเป๊ะเลยนั่นเองเนาะเรียกได้ว่าความแข็งแกร่งนี่ไม่เป็น2รองใครจริงๆครับมันจึงได้เป็นอันดับที่3ไปนั่นเองเนาะหรือใครชอบตัวพรีชีพ2ก็ใช้พรีชีพ2ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการที่มันเป็นร่างโคลนนะครับปล่อยมาเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยมันก็ติดกระเด็นถอยหลัง plus ได้แล้วนั่นเองเนาะตัวที่2ที่ปล่อยมาโคลนคู่กันเนี่ยมันจึงไม่มีโอกาสติดแล้วนั่นเองนะครับผมต้องรอคูลดาวน์เป็นระยะเวลากว่า3วินาทีตามที่เขาเขียนไว้ในความสามารถเองเนาะถึงจะติดใหม่ได้อีก1ครั้งนั่นเองนะครับโดยบนลีกระดับท็อปตำนานนะผมไม่ว่าคุณจะสุ่มดูทีมไหนๆนะครับก็จะบอกได้เลยว่าคุณจะเจอโสม9ดาวแม็กแทบจะทุกทีมนะครับผม
100 เลยก็ว่าได้นะครับแม้มันจะเป็นเรนเจอร์ธาตุแสงที่แพ้ทางดาเมจมืดในปัจจุบันอย่างมากครับโดนตีที2ทีก็บินแล้วนะครับผมและยิ่งความเปราะบางของมันเนี่ยสูงมากๆนะครับไม่ได้ถึกทนเหมือนกับเรนเจอร์สายพลังตัวอื่นอย่างใดแต่ออกมาเพื่อเน้นป่วนกันเป็นหลังนี้นั่นเองครับก็ยังส่งผลให้เรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยได้รับเลือกเข้ามาอยู่ภายในทีมเมตาปัจจุบันและก็ยังอีกยาวๆในปี 2026 นี้นั่นเองนะครับเพราะไม่ว่าคุณจะใช้คอมโบเมตาฝั่งไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น 1,000 หน่วยหรือหยุดเวลา5 วิก็ตามแต่เนี่ยมันก็สามารถเอาเจ้าโสมนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้ารอนเมื่อสักครู่เนี่ยไปประกอบภายในทีมของคุณได้นั่นเองเนาะเป็น2ตำแหน่งที่บอกได้เลยว่าขาดไปไม่ได้จริงๆครับผมเพราะว่าการป่วนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเมตาปัจจุบันนี้เลยฉะนั้นถ้าหากถามผมว่าเจ้าบราวโสมตัวนี้เนี่ยยังคุ้มค่าการเอากบ9ดาว4ตัวยัดลงไปเพื่อปั้น9ดาวแม็กซ์หรือเปล่านะครับณขณะนี้ผมตอบตรงๆเลยว่าปั้นได้อย่างไม่เสียดายเลยนั่นเองนะครับผมมันก็ไม่ต่างกับเจ้ารอนแสงสักเท่าไหร่หรอกถ้าหากคุณปั้นตัวอื่นครบเรียบร้อยแล้วนะครับค่อยมาปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้ไม่มีความจำเป็นต้อง9ดาวแม็กหรือมีเงื่อนไขที่ต้องปล่อยตัวไวเหมือนกับเจ้ารอนแสงนั่นเองเนาะตัวมันเองเนี่ยแค่ไฮเปอร์แม็กก็ใช้งานได้ดีมากๆแล้วเนาะต่อมาครับลำดับที่2กันบ้างครับหลังจากที่เราผ่านตัวป่วนมาแล้ว3ลำดับคราวนี้ถึงตาของตัวดาเมจกันบ้างครับผมอย่างบอสมืดนอกกฎหมายครับที่ออกมาในช่วงของปีที่แล้วเองเนาะผ่านมา1ปีเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเกมเล่นไปหนักมากนะครับสำหรับการเนิร์ฟตามระยะเวลาที่ออกมานั่นเองเนาะทำให้ตัวมันเนี่ยความแม่นยำเนี่ยลดถอยลงไปอย่างเห็นชัดเจนมากๆโดยเฉพาะในเดือนที่ผ่านมาครับคือแม้คุณจะใส่เกียร์จัดหนักจะเต็มขนาดไหนนะครับเป็นเกียร์เซตเมตาก็ตามแต่มีอัปเกรดธาตุมีจอดทักษะก็แล้วนะครับมันยิงไม่โดนมันก็ปิ๋วอยู่ดีนั่นเองนะครับผมเพราะจุดเด่นหลักของมันนี้ก็คือการยิงทำดาเมจทุกระยะนั่นเองเนาะไม่ว่าจะกลุ่มหน้ากลุ่มกลางหรือกลุ่มหลังเนี่ยมันสามารถยิงข้ามไปได้หมดทุกระยะเลยนั่นเองครับแถมมันมีลบบัฟในตัวด้วยแล้วก็มีแปะดีบัฟลดหลบสกิลใส่ศัตรูทำให้ทีมเราตีเข้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับแถมยังมีสกิลบัฟในการเพิ่มระยะสกิลของพรรคพวกให้กว้างมากยิ่งขึ้นอีก 20% เนาะแล้วก็แถมมาด้วยการฮิลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับและคอมโบมันก็อาจจะไม่เข้าคู่กับเมตาในปัจจุบันสักเท่าไหร่นั่นเองที่กำลังจะหันเหไปทางหยุดเวลา5วินั่นเองเนาะแต่ที่สำคัญเลยมันมีความสามารถในการกันหยุดเวลา5วิที่ช่วยให้มันยังสามารถปล่อยตัวมาสู้เรนเจอร์พวกหยุดเวลา5วิในปัจจุบันได้อยู่นั่นเองครับผมแม้มันจะไม่แม่นแต่ถ้าคุณปล่อยตัวเยอะพอมันก็เก็บกวาดได้ในดอกเดียวอยู่เหมือนกันนะซึ่งเราทีมเมตาระดับท็อปตำนานเนี่ยเขาก็ยังคงเลือกใช้งานกันอยู่แม้จะไม่ได้ครบทั้ง200ทีมแล้วก็ตามมีบางส่วนที่เอาออกไปนะครับแต่ว่ามันก็ยังสำคัญมากๆในการหยิบมาใส่ในทีมอยู่นั่นเองเนาะเพราะว่าบางจังหวะแม้มันจะยิงไม่โดนแต่บางจังหวะเนี่ยมันก็สามารถเก็บกวาดในหลายๆครั้งได้นั่นเองครับเป็นจุดสำคัญเลยก็ว่าได้นั่นเองที่ยังทำให้ตัวมันเนี่ยติดในทีมเมตาอยู่นั่นเองนะครับผมถามว่าปัจจุบันคุ้มค่าในการที่จะหยิบมาปั้นหรือเปล่านะครับก็ตอบตามตรงว่ายังคุ้มมากอยู่นะครับในลีกที่ยังไม่สูงมากมายเนาะแต่ถ้าหากคุณขึ้นลีกสูงไปแล้วป่านนั้นคุณก็คงปั้น9ดาวแม็กไว้เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับผมก็ยังต้องหยิบมาใช้งานกันอยู่แต่ถ้าหากคุณมีตัวให้เลือกมากมายหลากหลายจริงๆเนี่ยนะคุณสามารถเอาออกกันไปได้เนาะแต่หลักๆเนี่ยทีมนั้นก็ควรจะต้องเป็นทีมที่มีตัวของแชมเปญมืดนั่นเองนะครับหากคุณไม่มีบอสมืดก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่บังคับให้ต้องใส่เข้ามาในทีมอยู่ดีนั่นเองนะใช่แล้วผมแนะนำว่าอย่าไปอ้างอิงทีมระดับสูงลีกตำนานมากมายจนเกินไปนะเอาแค่พอประมาณมาประยุกต์กับ ID ของตัวเองได้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่า ID ของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันถูกต้องไหมและเราเนี่ยคงไม่ได้มีเหมือนเขาที่จะเกียร์ใส่หนักใส่เต็มแบบเขานะครับหรือแม้กระทั่งการปั้น9ดาวแม็กตัวหนึ่งเนี่ยเรายังยากเลยถูกต้องไหมครับผมและมันเนี่ยยังเป็นตัวที่สามารถแบกทีมคุณได้อยู่ทำไมเราถึงจะไม่ปั้นมันล่ะถูกต้องไหมครับใน ID 2สายฟรีของผมเนี่ยก็สามารถแบกผมยืนในระดับเพชร1ได้อย่างสบายๆเลยเนาะถ้าขยันเล่นหน่อยเนี่ยอาจจะก้าวไปสู่ในระดับมาสเตอร์ได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับปิดท้ายกันด้วยอันดับที่1ครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมูนกับปะตัวนี้เองเนาะดาเมจธาตุมืดตัวหลักที่เอามาใช้ในการแบกทีมของทุกๆทีมเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะใช้งานทางดาเมจคริแบบที่ผมใส่เกียร์ลองขำๆนี้อยู่เนาะหรือคุณจะใส่เล่นทางสกิลไปหลักแล้วดาเมจคริเนี่ยเป็นทางเสริมก็ตามแต่นะครับเช่นใส่ดาบราชาจระเข้เนาะช่องกลางอัปเกรดธาตุมืดแล้วปิดท้ายด้วยช่องท้ายเป็นถุงมือจันทรานะครับบอกได้เลยว่าเซตนั้นนี่ทางคริก็ตึงนะครับทางสกิลก็หนักไม่แพ้กันครับผม2ทีบอสห้องแลบด่าน444แตกเลยนะครับผมค่อนข้าง
รุนแรงพอสมควรครับไม่ว่าจะเซตไหนก็ตามแต่ถ้าคุณเลือกเซตคริแบบผมเนี่ยทางสกิลจะต้องโยนทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่ามันแทบจะตีไม่โดนฝ่ายตรงข้ามเลยเองครับโอกาสน้อยมากๆเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่โดนแน่นอนเนาะเน้นไปทางดาเมจคริเป็นหลักนั่นเองเพราะว่ามันมีจุดเด่นหลักทางของความสามารถอันใหม่ครับเจาะโล่ป้องกันนั่นเองเนาะสามารถตีปกติทะลุทุกสิ่งทุกอย่างเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นบัฟอมตะจากสกิลนะครับหรือว่าตัวของบัฟเกาะเลือดจากสกิลหรือพรสวรรค์ติดตัวก็ตามแต่ไม่ต้องสนใจครับตีทะลุหมดนะครับผมหรือแม้แต่กระทั่งมาโลหิตหรือบาเรียสมบูรณ์แบบที่กันได้แทบจะทุกอย่างนั้นก็ไม่สามารถกันได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองครับผมมันตีได้หมดเลยนั่นเองครับผมไม่มีอะไรมาสามารถกันมันได้ครับนอกจากว่ามีความสามารถใหม่ๆหรือค่าเกียร์ใหม่มาเพื่อกันมันโดยเฉพาะในอนาคตต่อจากนี้นั่นเองคุณไปส่องลีกระดับท็อปตำนานครับทั้ง200ทีมนี่ผมมั่นใจว่ายังไงก็ต้องใช้เจ้ามูลกับปะทั้ง200ทีมอย่างแน่นอนนั่นเองครับเป็นตัวที่ขาดไปไม่ได้จริงๆนะขณะนี้ must have มากๆที่สุดในบรรดาอันดับทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเลยก็ว่าได้นั่นเองเพราะดูอย่างทีมนี้บนลีกท็อปตำนานก็ได้ครับอันนี้ผมสุ่มๆมาดูนะครับจะเล็งเห็นได้ว่าดาเมจภายในทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยครับเทไปทางคอมโบหยุด5วิแล้วก็ตัวป่วนกันเป็นหลักซะมากกว่านั่นเองเนาะหรือว่าจะเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยก็ตามนะมันจะมีตัวดาเมจค่อนข้างที่จะน้อยมากๆครับหลักๆนะตอนนี้ก็จะเห็นแค่ power ตัวเดียวที่เป็นตัวดาเมจเนาะแล้วก็เป็นบอสมืดกับปะเท่านั้นครับ3ตัวนี้จะเป็นดาเมจหลักของหลายๆทีมนั่นเองเนาะถ้าหากคุณถอดตัวของ power ออกไปอีกเนี่ยจะไปเน้นทางหยุด5วิดาเมจคุณจะเหลือแค่บอสมืดกับปะเท่านั้นครับเรียกได้ว่าเป็นดาเมจที่ขาดไปไม่ได้จริงๆนะครับผมไม่ว่าจะทางคริหรือทางดาเมจสกิลก็ตามแต่ฉะนั้นแล้วสำหรับเจ้ากับปะตัวนี้เนี่ยโอ้โหถ้าถามว่าปั้น9ดาวแม็กดีไหมเป็นอันดับที่1เลยครับผมสมกับอันดับของมันเลยครับที่ควรจะต้องเป็นอันดับแรกๆในการที่จะเลือกปั้น9ดาวแม็กเพื่อมาแบกทีของคุณครับผมมันสามารถพาคุณขึ้นเลกระดับสูงได้โดยง่ายมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นเพชร1หรือแม้กระทั่งมาสเตอร์3ก็อาจจะไปเอื้อมถึงเลยก็ได้ครับส่วนเรื่องพรสวรรค์นั้นหากใครปลดไหวก็ปลดสัก1ขั้นละกันใครไม่ไหวก็ไม่ต้องปลดก็ได้แค่ตัวมันเพียวๆก็เหลือเฟือมากแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นทั้งหมดนี้จึงเป็น5อันดับเรนเจอร์โคตรแสงโคตรมืดที่คุณจะต้องตามหาจากในตู้โคตรแสงโคตรมืดที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับส่วนสำหรับอันดับที่6เนี่ยผมอาจจะมีแถมให้เล็กน้อยเนาะเป็นบาวร็อกนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เรียกได้เต็มปากว่ามันจำเป็นต้องมีแล้วในปัจจุบันนั่นเองเนาะไม่มีคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรถ้าคุณมีอัปเกรดธาตุแสงใส่ก็จะสามารถช่วยแบกทีมของคุณได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากคุณอยากได้เดเมจแสงเหี่ยวคงต้องรอในเดือนมีนาคมที่จะถึงในเร็วๆนี้ครับครบรอบ12ปีน่าจะเป็นเรนเจอร์เดเมจแสงถ้าหากเป็นตามคาดการวิเคราะห์ของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับว่าครบรอบ2ปีจะเป็นเรนเจอร์ตัวอะไรและเกมจะจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไม่คนน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย